ตัวนี้โอ้ปรีเกี่ยวปลาไม่รู้วันนั้นcoba deh coba บ้านยี่ลองดู เที่ยวนะ สุก หนาวเดี๋ยวจะได้ยังตามเลยหรอปิ้งแล้วดีเมา เลย เนี่ย rồi chọc này อันเอ้ย เอ้ยยังเท่าไหร่ ในบ้านกับบัดจองสวยโอชฟอลกันนะวะ โอ้ลืมฮะหลายเลย
คือพวงมองพวงคลีนเลยจับไปต่อเขาลงถึงก่อนจะปักไปหรือใช้ในดินตีnó dương con sao pelan-pelan kan. Ini yang crop besar nih. Luộc lên.
Đây là không không. Có may phanh kìa. Rồi cái gì? Thì cái nào